นี่นะก็จะเป็นจุดล่าวอรัสค่ะ Is it like dangerous to hunt walrus? นี่นะคะคือห้องเย็นของที่นี่นะ Oh gosh it's like a house of Dracula การล่าวาฬที่นี่ไม่ได้ทำเพื่อการค้านะเขาทำเพื่อความอยู่รอด Number of this population is increasing every year. มือเราก็เปื้อนเลือดทุกคนแหละ ภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้นะคะ อาจจะต้องใช้วิจารณญาณเนาะ เช้าวันนี้นะคะเรากำลังรอโทรศัพท์นะเพื่อเราจะได้รับอนุญาตให้ไปที่ Sea Hunter Base นะคะที่อากานีแล้วก็จะได้ไปคุยกับ Sea Hunters แล้วก็ไปดูเขาล่าวอรัสนะคะรอตอนนี้ก็เลยกินข้าวคนนี้นะคะเป็นนักสิ่งแวดล้อมคือเหมือนมากุ๊กแล้วก็มาเป็นล่าก็ได้มาเที่ยวฟรีอะไรประมาณนี้ก็เลยติดแงกอยู่กับมินนะทำกับข้าวเพราะว่านี่อย่างที่เห็นว่ามินทำกับข้าวได้เก่งมากนะคะเพราะฉันก็เลยรับหน้าที่ล้างจานเราจะรับไปอนุญาตให้ไปที่อากานีนะซึ่งต้องนั่งเรือประมาณ 10-12 กิโลเมตรนะคะเพื่อไปดูการล่าวอรัสเพราะว่าจริงอาหารหลักของที่นอกจากปลาวาฬแล้วก็จะเป็นวอรัสซีลคุณอเล็กเซ่นะหัวหน้าของ Marine Hunter ที่นี่รอเราอยู่นะคะ What period of the year that they do the walrus hunting? Весной и да, осенний, вот скоро начнем заготавливать это на зиму. So 1 year they only hunt during this time and then no more. Уходят, да, на юг. На юг? И открытые места. Открытые. เขาบอกว่าตอนนี้เราจะเล่นหรือว่าจะพักก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เห็นคนวิ่งลงไปที่ทะเลให้เราวิ่งตามเพราะนั่นแปลว่าเขาเห็นวอรัสแล้วเขาก็จะออกไปล่านะคะ เด็กจนถึงผู้ใหญ่นะเขาก็จะใช้กล้องส่องทางไกลนะคะเพื่อล่าวอรัสนะคะแล้วเขาจะอยู่ที่นี่เป็นอาทิตย์เลยนะ But why don't they like come and live here while Lorino? В основном здесь я и летом бываю. Здесь отдыхаешь от машин, от суеты. You know the rush. Lorino is already Rush. rush. Oh my god. Yes, he say breakfast, lunch, the dinner, again breakfast. So this is a rush. We have like a really different definition of rush. I just wonder what do they do if not hunting? Я бураном занимаюсь. Do women hunt? У них свои заботы. It's like normally what females do, you know? Ну, сейчас в основном это как уже не из шкур вещи они носят.แบบเก่าของชุกชี่นะคะที่เป็น Marine Hunter นะก็คือเขาจะไม่ได้อยู่ในยารังก้าหรือว่าเต็นท์เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องย้ายที่ไปไหนความพิเศษของบ้านนะคะก็คือสร้างด้วยกระดูกวาฬแล้วก็เศษไม้ที่มาจากมหาสมุทรนะคะบ้านจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนที่อยู่ใต้ดินก็คือเขาจะขุดลงไปนะคะเป็นหลุมเพื่อให้มันเกิดความอบอุ่นแล้วก็ส่วนที่อยู่เหนือดินขึ้นมานะคะโดยข้างในเนี่ยเพื่อสร้างความอบอุ่นเขาจะใช้มอสแห้งนะคะราดด้วยน้ำมันของวอรัสค่ะแล้วก็จะจุดไฟซึ่งมันจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะอันนี้คือที่อยู่อาศัยของพี่น้องชุกชี่ในสมัยก่อนนะคะแต่อย่างที่เห็นในปัจจุบันคือเขาอยู่ในอพาร์ตเมนต์กันหมดแล้วเนาะนี่คือกรามของปลาวาฬนะคะอันนั้นนะคะก็คือกะโหลกวาฬนะคะเกิดขึ้นเร็วมากเลยค่ะเมื่อกี้อยู่ดีทุกคนก็วิ่งก็อย่างที่บอกพอทุกคนวิ่งเราก็วิ่งนะ Is it like dangerous to hunt walrus? Сейчас не так уж раньше было, они могли байдару порвать. Ну там как, кусок мяса всегда возят, раз дырку закроют куском мяса.
Алюминий начали толще делать, а так мы приезжали и тут клепали или что-нибудь болтами затягивали, гвоздями и жестянку с тряпкой. ได้แล้วค่ะ เมื่อกี้เรือชนกันด้วยนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะเนี่ยจบลงแล้วภายในเวลาแบบไม่กี่นาทีเองนะ นี่คือเขาเตรียมเนื้อไว้สำหรับหน้าหนาวเพราะว่าช่วงเดียวที่เขาจะหาอาหารได้ก็คือช่วงหน้าร้อนนี่แหละเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเตรียมเนื้อสะสมทั้งหมดไว้นะคะ เพื่อที่จะผ่านฤดูใบไม้ร่วงหน้าหนาวแล้วก็ฤดูใบไม้ผลิจนกว่าจะถึงหน้าร้อนในปีถัดไปค่ะ Ну, класть она вот, если в конце августа, начало сентября, вот до конца почти сентября. У нас же большой ледник этот хранит. Моржовые рулеты здесь заготавливаем и на зиму. นี่คือที่เก็บอาหารสำหรับหน้าร้อนนะคะก็คือเขาจะมีห้องเย็นไว้พอเขาล่าสัตว์มาได้เขาก็จะมาเก็บไว้ในนี้นะคะมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะห้องเย็นที่นี่นะคะอุณหภูมิ-10 องศานะนี่ดิจับแล้วแบบเป็นเสียงกิ้งกิ้งดูสิตู้เย็นบ้านฉันเย็นแบบนี้ไหมเนี่ยมองไปตรงไหนก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะเราก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังมากๆเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งไงมันลื่นโอ้ยข้างบนนี้นะคะ คือจุดที่เขาทิ้งเนื้อลงมานะก็จะทิ้งลงมาตรงนี้ซุ่มลงมาอย่างนี้ค่ะ Look here it's all blood Oh my god Oh gosh It's like a house of Dracula มันมืดด้วยมันก็เตี้ยมากตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่ามันเป็นเนื้อของวอลรัสในหนังของวอลรัสอีกทีนะคะตัววอลรัสนะคะเขาก็จะเอาเนื้อออกมาแล้วหลังจากนั้นน่ะก็จะเอาเนื้อห่อกลับเข้าไปเอาหนังหุ้มแล้วก็เย็บแล้วก็จะมาเก็บไว้ในนี้ความพิเศษก็คือห้องเย็นนี้สามารถเก็บอาหารได้เป็นปีเลยอย่างที่เราเห็นข้างหน้านี่นะคะคืออาหารที่อยู่มาแล้วจากปีที่แล้วค่ะเพราะมันเย็นขนาดนี้ไงมันเลยเก็บอาหารได้นานในนี้ก็จะแบ่งเป็นช่องๆนะอย่างนี้เป็นช่องเก็บเนื้อแข็งถ้าเดินเข้าไปข้างในนะคะมันก็จะเป็นที่เก็บเนื้อสดอันนี้คือเนื้อสดทั้งหมดเลยนะคะเมื่อไหร่ที่มันฟรีซแล้วนะคะแข็งแล้วเขาก็จะเอาไปเก็บไว้ในที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะความยากของที่นี่ไม่ใช่อากาศเย็นนะสิ่งที่ยากคือกลิ่นมันแรงแบบแรงมากนะคะเราออกไปกันดีกว่าเนาะไปออกมาแล้วค่ะออกมาปุ๊บอุ่นเลยเขาบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นปกติของที่นี่นะเป็นกลิ่นเนื้อกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบของเรามันยังไม่ปกติอ่ะ The smell is just so like ohวันสุดท้ายแล้วนะคะกับการเดินทางมาหานักล่าแห่งท้องทะเลนะคะเป็นการเดินทางที่เหนื่อยมากแต่แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะไปแล้วค่ะเดี๋ยวนั่งเรือละและนี่แหละค่ะคือเรื่องราวการเดินทางมาที่ตะวันออกไกลของรัสเซียถึงแม้มันอาจจะมีภาพหลายภาพที่ทำให้หัวใจเราห่อเหี่ยวมีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็ความไม่สบายใจแต่มันก็เป็นความปกติเวลาที่เราไม่คุ้นกับบางอย่างเราไม่เคยเห็นบางสิ่งการที่มิ้นได้ไปอยู่ตรงนั้นในวันแรกมันไม่ง่ายเลยล่ะเพราะมิ้นเองก็เกิดในเมืองไม่คุ้นเลยกับการเห็นเลือดด้วยซ้ำแต่พอมาที่นี่เราได้มองโลกสมัยได้มองโลกจากมุมของคนแปลกหน้าแปลกวัฒนธรรมนี่ล่ะคือหัวใจของการเดินทางการเดินทางที่ทำให้เราต้องทิ้งมาตรวัดความถูกผิดไว้ที่บ้านเก็บนิ้วชี้ที่คอยแปะชื่อว่าคนนั้นเป็นแบบนั้นคนนี้เป็นแบบนู้นให้เหลือแค่พื้นที่เปล่าๆที่พร้อมรับความเข้าใจใหม่ๆจริงๆไม่ว่าการเดินทางหรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันเราเองก็ควรจะคอยเตือนตัวเองเสมอว่าเราเป็นแค่คนตัวเล็กๆเกิดในสังคมเล็กๆคงไม่สามารถรู้ได้ทุกอย่างนับประสาอะไรจะเอาตัวเองไปเป็นบรรทัดฐานให้คนทั้งโลกได้สิ่งที่ทำได้คือทำความเข้าใจเห็นใจและเรียนรู้กันโดยไม่เผลอตัดสินไปก่อน
สุดท้ายมินต้องขอขอบคุณเมืองเล็กๆแห่งนี้ที่เปิดรับคนแปลกหน้าจากแดนไกลให้เข้าไปเรียนรู้ให้เข้าไปมีส่วนร่วมในชีวิตของเขาและได้เอาเรื่องราวจากปากของพวกเขามาแบ่งปันกับทุกคนขอบคุณนะคะ